ลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีเลยค่ะหลังจากที่นายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าผู้ประกอบการร้านบะหมี่แห่งหนึ่งหลีกเลี่ยงการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มมานานหลายปีต่อมาร้านบะหมี่แห่งนี้พิพาทกับตะแปะหลัก4เมื่อปลายเดือนกรกฎาคม65แล้วเจ้าของร้านบะหมี่แห่งนี้ก็หาเรื่องเป็นโจทก์ฟ้องคดีหมิ่นประมาทตะแปะหลัก4ให้ตกเป็นจำเลยแต่ในที่สุดศาลอาญาก็ยกฟ้องโจทก์จำเลยชนะคดีโจทก์เองได้โพสต์ให้สาธารณะทราบทั่วกันในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม65ว่าโจทก์ขายบะหมี่ดีเป็นเทน้ำเทท่าจนมือเป็นระวิงพูดง่ายๆว่าขายดีมากทั้งยังให้สัมภาษณ์สื่อสารมวลชนทั้งสื่อสิ่งพิมพ์สื่อสำนักข่าวถ่ายทอดเป็นเรื่องราวมีสมาชิกยืนยันสนับสนุนว่าโจทก์มีกิจการดีจากการขายบะหมี่กิจการขายดีจึงหมายความว่าโจทก์มีรายได้ดีมากเมื่อมีรายได้ดีมากแล้วโจทก์ก็จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแวตเพิ่มสิครับเนื่องจากโจทก์ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจำเลยเป็นเงิน1 ล้านบาทด้วยการกล่าวหาว่าจำเลยทำให้โจทก์เสียหายจำเลยจึงขอให้ศาลมีคำสั่งให้ธนาคารต่างๆส่งสเตทเมนต์ของโจทก์ย้อนหลัง5ปีเพื่อแสดงกระแสเงินสดเพื่อนำมาพิจารณารายได้ของโจทก์ว่าเสียหายจริงหรือไม่โดยวันที่จำเลยขอให้ศาลมีคำสั่งให้ธนาคารต่างๆส่งสเตทเมนต์ทนายความสิทธิมนุษยชนคัดค้านกันยกใหญ่แต่ศาลเห็นว่าเมื่อโจทก์กล่าวหาว่าจำเลยทำให้โจทก์เสียหายจนต้องเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงิน1 ล้านบาทจำเลยก็ย่อมมีสิทธิ์ขอหลักฐานสเตทเมนต์พิสูจน์ว่าโจทก์เสียหายจริงหรือไม่ศาลจึงมีคำสั่งให้ธนาคารต่างๆส่งสเตทเมนต์ของโจทก์ย้อนหลัง5ปีจากสเตทเมนต์ธนาคารต่างๆย้อนหลังพบว่าโจทก์มีรายได้ที่จะต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มมานานตั้งหลายปีแล้วก่อนที่จะเกิดคดีพิพาทกับจำเลยในเดือนกรกฎาคม65เสียด้วยซ้ำดังนั้นโจทก์จึงตัดสินใจจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มในปี66โดยสรรพากรได้ขึ้นทะเบียนโจทก์เป็นผู้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อกลางเดือนสิงหาคม66ก่อนขึ้นสืบพยานบนศาลในต้นเดือนธันวาคม66หรือเพียงแค่2 เดือนเศษก่อนขึ้นศาลจากสเตทเมนต์ธนาคารที่โจทก์เปิดบัญชีแสดงให้เห็นว่าโจทก์หลีกเลี่ยงไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มมานานหลายปีก่อนคดีพิพาทในปี65เสียอีกดังนั้นโจทก์จะต้องถูกสรรพากรคิดภาษีย้อนหลังพร้อมดอกเบี้ยปรับอัตราสูงสุดแต่มีข่าวแจ้งมาว่าสรรพากรผู้รับผิดชอบไม่ดำเนินการคิดภาษีย้อนหลังพร้อมปรับดอกเบี้ยเนื่องจากช่วยเหลือกันความผิดที่โจทก์หลีกเลี่ยงภาษีมูลค่าเพิ่มนอกจากเป็นความผิดทางแพ่งแล้วยังเป็นความผิดทางอาญาที่สรรพากรผู้เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการจัดการอย่างเด็ดขาดด้วยหากมีการช่วยเหลือกันจริงผมจะดำเนินคดีเจ้าหน้าที่สรรพากรเขตพื้นที่ซอยโชคชัย4คดีหลีกเลี่ยงภาษีของร้านบะหมี่ร้านนี้ยังมีอีกยาวนานและจะมีการตรวจสอบการเสียภาษีร้านบะหมี่ร้านนี้อย่างเข้มงวดเป็นนิดเป็นประจำเป็นงานอดิเรกโดยจิตอาสาประชาชนในพื้นที่โชคชัย4อย่าลืมประเด็นการจดทะเบียนร้านอาหารด้วยนะครับได้สุขอนามัยหรือไม่ลูกจ้างเข้าระบบทั้งหมดไหมมีต่างด้าวไหมจ่ายค่าแรงตามกฎหมายหรือไม่ขอขอบคุณคุณหมอมากครับที่ออกมาช่วยจัดการกับพวกที่จับจ้วงสถาบันอย่างจริงจังอย่างกล้าหาญขอกราบด้วยหัวใจครับเล่นกับใครไม่เล่นโดนถลกหนังจนล่อนจ้อนเลยครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ